นี้นะคะเราจะมาเล่นไมค์กดไม่ใช่ค่ะเราจะมารีวิวสกูชี่นะคะรีวิวเป็นโดนัทของ Hello Kitty รุ่น 2016 ค่ะนั่นแหละค่ะชิ้นที่หยิบมานะคะเป็นเจ้าแตงโมนะคะนี่แตงโมนะก็นี่ตามนี้เลยมันจะมาของปี 2015 ค่ะนั่นแหละค่ะปี 2015โอ้โหมันช่างนุ่มๆมากเลยนะคะเนี่ยนั่นแหละนี่นะตามรอบนะคะมารีวิวใน2016เป็นหน้าตาอันเดียวกันค่ะจะรีวิวให้ดูข้างหน้าของมันนะคะก็คืออันนี้ก็คือเหมือนกันทุกอันนะคะแต่ข้างในไม่เหมือนนะค่ะก็จะแกะให้ดูนะก็คือปี 2016 นี่คือเขาแถมความนุ่มสุดๆแล้วก็สโลว์สุดๆนะก็คือลองมาจากของไอบูมนะความสโลว์อะมันสโลว์มากๆเลยนะดูอันต่อไปเป็นโดนัทอะไรสักอย่างนะเราก็ไม่รู้ว่ามันหน้าตาโหนี่นุ่มมากเลยนะสโลว์2 วันยังไม่ขึ้นเลยนุ่มมากต่อไปนี่นะแค่4 อันแล้วนะรีวิวแตงโมดีกว่าแตงโมต้องขอเสียงเพลงหน่อยแตงโมนะคะนุ่มละโลมากเลยนะคะมีลายทรงลายเส้นมีอะไรทุกอย่างค่ะนี่ต่อไปนี้นะกลิ่นแตงโมขึ้นมากเลยนะอันนี้จะนุ่มเนี่ยนิดนึงนะแต่ว่าก็นุ่มอยู่ก็เหมือนแบบโดนัทเรนโบว์อะโดนัทเรนโบว์เป็นเนื้อของโดนัทเป็นสีชมพูเลยนะสโลว์มากเลยนะเซ็ตปักกี้บอลเชนสีชมพูส่วนมากบอลเชนก็สีชมพูใบสุดท้ายแล้วนะอันนี้น่าจะเป็นฮอปปิ้งเรืองแสงนะฮอปปิ้งเรืองแสงนี่อุ้ยนุ่มมากนุ่มจนตลาดปิดเลยนะก็วันนี้บ๊ายบายแล้วกันเนาะแล้วบ๊ายบายกับเจ้าโดนัทปี 2016นี่คือปี 2015 นะฮัลโหลบ๊ายบายอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดซับสไครต์และอย่าลืมคอมเมนต์ได้